하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงประชนอยู่ 진리의 말씀, 하나님의 말씀을 통해서 하나님을 알 수 있도록 도와주신 것 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงให้เราได้รับรู้ว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริงผ่านพระวจนะของพระเจ้า 하나님의 말씀은 배우면 배울수록 확인하면 확인할수록 진리이며 참 하나님 말씀입니다. ยิ่งฟังพระวจนะของพระเจ้ามากเท่าไหร่ยิ่งพิสูจน์มากเท่าไหร่พระวจนะของพระเจ้านั้นก็คือความจริง 여기 계신 모든 분들 말씀을 끝까지 잘 듣고 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ทุกคนที่นี่ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าจนถึงที่สุดและได้รับความรอดในที่สุดด้วยเถิด 구원받음으로 참된 행복과 기쁨을 누리며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ทุกคนที่นี่ได้รับความรอดที่พระเจ้าประสงค์จะมอบให้และให้ใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 함께 성경 보겠습니다. เราจะดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 로마서 15장 4절 말씀입니다. โรมบทที่15ข้อที่4ค่ะ 로마서 15장 4절 말씀 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. โรมบทที่15ข้อที่4ถ้าใครเปิดหาเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้น ก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเรา เพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความทรหดอดทน และโดยการหนุนใจจากพระคัมภีร์ 우리는요, 이 지금 성경을 배우고 있습니다. ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรากำลังเรียนศึกษาเกี่ยวกับพระคัมภีร์อยู่ค่ะ 전에 기록한 바는 이 전의 역사에 대해서 우리는 함께 배웠습니다. เรากำลังเรียนเกี่ยวกับสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนค่ะ 어떤 거 배웠죠? เรียนเกี่ยวกับอะไรคะ 에덴 동산 배웠나요? เราได้เรียนเกี่ยวกับสวนเอเดนแล้วใช่ไหมคะ 사실이에요, 거짓말이에요? เรื่องสวนเอเดนเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องหลอกลวงคะ 르앙찡. 또 뭐 배웠어요? แล้วก็เราเรียนอะไรไปอีกคะ 르아노아 배웠죠. เรียนเกี่ยวกับเรือโนอาห์ค่ะ 이 노아의 노아 시대 그 노아의 방주 물심판 진짜예요, 가짜예요? ในสมัยโนอาห์ค่ะที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมโลกเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องเท็จคะ 르앙찡. 또 뭐 배웠어요? และเราก็เรียนอะไรอีกคะ 우리 이스라엘의 역사도 배웠습니다. เราได้เรียนประวัติศาสตร์อิสราเอลค่ะ 그리고 이 홍해 바다, 그 홍해 바다가 갈라졌던 것도 배웠습니다. แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับทะเลแดงที่มันแหวกออกค่ะ 여러분, 성경은 배우면 배울수록 사실입니다. ยิ่งเราเรียนศึกษาพระคัมภีร์มากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งรู้ได้เลยว่าพระคัมภีร์เล่มนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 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 พระเจ้ามีอยู่จริง พระเจ้ามีอยู่จริง 성경은 사실이며 하나님은 살아계십니다. ถ้าพระคัมภีร์เป็นความจริงพระเจ้าก็มีอยู่จริงค่ะ 그런데 하나님께서 왜 우리에게 전에 기록한 바는 이 과거에 대해서 왜 말씀해 주시는 걸까요? แต่ว่าทำไมพระเจ้าถึงได้เขียนเรื่องในสมัยก่อนไว้ให้เราได้รู้ในตอนนี้คะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 쌍선, สั่งสอน 쌍선, สั่งสอน 바로 교훈을 주시려고 우리에게 역사를 알려주시는 거예요. การที่พระองค์ทรงบอกประวัติศาสตร์ไว้ให้เราได้รู้ในตอนนี้ก็เพื่อที่พระองค์จะสั่งสอนหรือให้บทเรียนแก่เรานั่นเองค่ะ 여러분, 우리는 학교 다닐 때 역사 배웠죠? ในตอนที่ทุกคนเรียนที่โรงเรียนนะคะทุกคนเรียนประวัติศาสตร์กันใช่ไหมคะ 배웠어요, 안 배웠어요? ได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์กันไหมคะ 우리 배울 때요. 우리나라가 잘한 일, 우리나라의 좋은 역사도 배웠고 또 우리나라의 창피한 역사도 배웠습니다. เวลาเราเรียนนะคะเราเรียนทั้งประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจกับทั้งประวัติศาสตร์ที่น่าอับอายและยากลำบากด้วยใช่ไหมคะ 우리 태국은요. 이 다른 유럽 나라들한테 이 식민 지배를 받은 적 없죠? แต่ว่าประเทศไทยนะคะไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครใช่ไหมคะ 차이마이카? 차이마이카? 잘카. 얼마나 이 자부심이 느껴집니까? 우린 그런 적이 없어요. เราจะรู้สึกภูมิใจแค่ไหนคะที่เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศไหนเลย 근데 우리 예전에
미얀마의 공격을 받아서 어려웠던 시절도 있었죠? แต่ว่าก็มียุคสมัยที่ประเทศไทยได้รับความยากลำบากจากการที่พม่ามาโจมตีประเทศไทยใช่ไหมคะ 왜 품자이, 퍼자이 한 그런 역사만 배우면 되지? 왜 어렵고 힘들었던 부끄러운 역사도 배우는 걸까요? ทำไมเราถึงไม่เรียนแค่ประวัติศาสตร์ที่เรารู้สึกภูมิใจเท่านั้น แต่ยังต้องเรียนประวัติศาสตร์ที่มันมีความน่าอับอายและรู้สึกยากลำบากด้วยคะ 왜 그런 걸까요? ทำไมต้องเรียนคะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 같은 잘못을 반복하지 말자. อย่าทำผิดซ้ำรอยเดิม 같은 잘못을 반복하지 말자. อย่าทำผิดซ้ำรอยเดิม 우리는 이스라엘 역사를 배우고 있습니다. พวกเรานะคะกำลังเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอลอยู่ค่ะ 이스라엘이요, 하나님께 불순종함으로 너무나 어려운, 너무나 힘든 일들을 겪은 것을 우리는 보았습니다. เราได้เห็นแล้วนะคะว่าชาวอิสราเอลนะคะดื้อรั้นต่อพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้านะคะ จึงทำให้พบเจอกับความยากลำบากเป็นอย่างหนักค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 순종하면 복 받고 ถ้าเชื่อฟังได้รับพร 불순종하면 저주 받는다. ถ้าไม่เชื่อฟังได้รับคำสาปแช่ง 그런데요, 이 이스라엘이 하나님께 순종을 더 많이 했습니까? 불순종을 더 많이 했습니까? แต่ชาวอิสราเอลอะค่ะเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่เชื่อฟังมากกว่าค่ะ 툭덩카. 말씀을 아주 잘 들었어요. ตั้งใจฟังมากๆค่ะ 이 불순종을 더 많이 한 겁니다. คือชาวอิสราเอลนะคะไม่เชื่อฟังมากกว่าค่ะ 그래서 이스라엘에요, 쌉챙, 저주가요, 계속 내린 겁니다. ชาวอิสราเอลนะคะก็เลยถูกสาปแช่งมาอย่างต่อเนื่องค่ะ 전 세계로 터졌죠. กระจัดกระจายไปทั่วโลกค่ะ 그리고 칼이 따라다녔습니다. ดาบไล่ตามพวกเขาหรือก็คือความตายไล่ตามพวกเขานั่นเองค่ะ 그리고 그 땅은 황무해지고 황폐해졌어요. แผ่นดินเขานะคะว่างเปล่าพังพินาศไปค่ะ 하나님 말씀대로 됐습니까? 안 됐습니까? เป็นไปตามที่พระเจ้าตัดเอาไว้เลยไหมคะ หรือว่าไม่เป็นคะ 하나님 말씀대로 됐어요. เป็นไปตามที่พระเจ้าตัดไว้เลยค่ะ 우리 이스라엘이 이렇게 어려운 일을 당한 이유가 하나님이 살아 계시기 때문이에요? 아니면 하나님이 계시지 않기 때문입니까? การที่ชาวอิสราเอลเจอกับความทุกข์ยากลำบากแบบนี้เป็นเพราะว่าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือเป็นเพราะว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงคะ 미유지. 하나님이 살아 계시기 때문에 하나님 말씀대로 이스라엘은요, 이렇게 어려운 일들, 그 저주를 받은 거예요. เป็นเพราะว่าพระเจ้ามีอยู่จริงชาวอิสราเอลจึงได้รับคำสาปแช่งตามที่พระเจ้าตรัสกล่าวเอาไว้ค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 프라짜오 미유찡. พระเจ้ามีอยู่จริง 프라짜오 미유찡. พระเจ้ามีอยู่จริง 하나님은 살아 계십니다. ทุกคนคะพระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 여러분, 우리는 이스라엘을 보면서 교훈 받아야 됩니다. จากเรื่องราวของอิสราเอลที่เราจะศึกษาเรื่องราวของพวกเขาในวันนี้เราจะต้องได้รับบทเรียนค่ะ 우리는 이스라엘처럼 불순종해서 하나님께 저주받아서는 안 되는 거예요. เราจะได้รับคำสาปแช่งเหมือนชาวอิสราเอลไม่ได้ เหมือนกับที่พวกเขาไม่เชื่อฟังค่ะ 여러분, 우리는 하나님 말씀에 귀 기울이고 순종해서요, 복 받는 자들이 돼야 되는 겁니다. เราจะต้องเป็นคนที่ตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้า และจะได้รับพรจากพระองค์ค่ะ 그런데 어떤 사람들이 이렇게 말하는 겁니다. แต่บางคนนะคะก็พูดแบบนี้ค่ะ 아니, 하나님이 진짜 살아 계셔? พระเจ้าจะมีจริงๆหรอ 하나님이 진짜 살아 계시면 왜 이스라엘이 이렇게 힘든 고난을 받은 거야? ถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงทำไมปล่อยให้ชาวอิสราเอลได้รับความยากลำบากแบบนี้ 여러분, 이스라엘이 이렇게 크게 어렵고 저주, 쌉챙 받고 람박한 이유가 하나님이 살아 계셔서잖아요. เหตุผลที่ชาวอิสราเอลนะคะได้ทนทุกข์ยากลำบากเจอกับความพินาศแบบนี้เป็นเพราะว่าพระเจ้ามีอยู่จริงใช่ไหมคะ 맞습니까? ถูกไหมคะ 그런데 하나님이 없으니까 이런 거지. 이런 사람들이 생겨난 거예요. แต่ว่ายังมีคนคิดแบบนี้ค่ะว่าเพราะพระเจ้าไม่มีอยู่จริงชาวอิสราเอลเลยกลายเป็นแบบนี้ 여러분 생각해 보세요. ทุกคนลองคิดดูนะคะ 여러분 나라를 잃어버렸습니다. 전 세계에 흩어졌습니다. คือประเทศนะคะได้ล่มสลายไปแล้วก็คนนะคะกระจัดกระจายไปอยู่ทั่วโลกค่ะ 가는 곳곳마다 칼이 따라다녔습니다. และพวกเขานะคะโดนดาบไล่ตามค่ะ 그 땅은 황무해지고 황폐해졌습니다.
แผ่นดินนะคะรกร้างว่างเปล่าพังพินาศไปแล้วค่ะ 여러분, 이런 이스라엘이 다시 강한 나라가 될 수 있을까요? ชาวอิสราเอลจะกลับมาเป็นประเทศชาติที่แข็งแกร่งได้ไหมคะ 하나님 말씀대로 멸망한 이스라엘이 그래도 너희가 못 믿겠다면 하나님이 이 멸망한 이스라엘, 이 이스라엘을 다시 회복시키시겠다 말씀하시는 겁니다. เพราะว่าชาวอิสราเอลนะคะพังพินาศไปตามที่พระเจ้าตรัสกล่าวเอาไว้ แต่ก็ยังมีคนไม่เชื่อ แต่ถ้าชาวอิสราเอลกลับมาเป็นประเทศชาติที่แข็งแกร่งได้ก็จงเชื่อเสีย 이런 일이 있으면 믿으라는 거예요. ถ้ามีการฟื้นคืนของอิสราเอลนะคะจะต้องเชื่อค่ะ 여러분, 죽었던 사람이 살아나는 것, 죽었던 사람이 살아났습니다. 이거 놀라워요, 놀랍지 않아요? การที่มีคนตายแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นเรื่องที่น่าตกใจไหมคะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 똑짜이! ตกใจ 똑짜이 막막! ตกใจมาก 너무너무 놀라운 일이에요. ๆ เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆค่ะ 그런데요, 이 사라졌던 나라가, 죽었던 나라가 새로 생기는 것은요, 죽었던 사람이 살아나는 것보다 더 놀라운 일입니다. แต่ว่าแผ่นดินที่ตายไปแล้วล่มสลายไปแล้วกลับฟื้นคืนมาเป็นประเทศอีกครั้งนะคะ เป็นเรื่องที่น่าตกใจยิ่งกว่าคนตายและฟื้นคืนชีพอีกค่ะ 그냥 인과 똑짜이가 아니에요. 더 놀라운 일이에요. ไม่ใช่แค่ยิ่งตกใจนะคะ ตกใจยิ่งกว่าหมักกว่าค่ะ 따라해 보세요. พูดตามนะคะ 인과 막과과과. ยิ่งกว่า 감사합니다. ขอบคุณค่ะ 여러분, 역사상에 역사적으로 이 사라졌던 나라가 다시 회복되었던 그런 일이 한 번도 없었습니다. ในประวัติศาสตร์นะคะไม่เคยมีประเทศไหนเลยที่ล่มสลายไปแล้ว ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งค่ะ 그런데 하나님이 하시겠다는 거예요. แต่ว่าพระเจ้าตรัสไว้ว่าพระองค์จะทรงทำมันขึ้นมาค่ะ 어떤 나라를 다시 회복시키겠다고요? บอกไว้ว่าจะให้ประเทศอะไรฟื้นคืนกลับมาคะ 이스라엘. 여러분, 이스라엘이 진짜 회복되었을까요? แล้วทุกคนคิดว่าประเทศอิสราเอลจะฟื้นคืนกลับมาได้จริงหรือไม่คะ 확인해 보면 됩니다. เราลองมาพิสูจน์ดูกันค่ะ 맞아요, 찡이에요. แต่ก็จริงค่ะ 어떻게 합니까? แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะ 하나님 말씀은요, 단 한 번도 하나님 말씀대로 안 된 적이 없어요. 어겨진 적이 없습니다. เพราะว่าไม่มีพระวจนะไหนเลยที่มันไม่เกิดขึ้นตามที่พระวจนะของพระเจ้าตรัสไว้ค่ะ 여러분, 하나님 말씀은 다 이루어졌어요. พระวจนะของพระเจ้านะคะเกิดขึ้นทุกประการค่ะ 자, 거기에 대한 예언을 같이 보겠습니다. เราจะมาดูสิ่งที่พระคัมภีร์ได้กล่าวคำพยากรณ์เอาไว้ค่ะ 이사야서 36장 34절입니다. เอเสเคียวบทที่ 36 ข้อที่ 34 ค่ะ 전에는 지나가던 자의 눈에 황무하게 보이던 그 황무한 땅이 장차 기경이 될지라 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าแผ่นดินที่รกร้างจะได้รับการไถและจะไม่เป็นที่ร้างเปล่า เช่นที่เคยปรากฏแก่สายตาของผู้ผ่านไปมา 여러분, 여기 황무한 땅 좀 보세요. 틴투라 깐단입니다. ทุกคนลองดูแผ่นดินที่มันรกร้างว่างเปล่าตรงนี้นะคะ 여러분, 여기가 농사 짓는 땅이 되겠어요? แผ่นดินแบบนี้จะทำการเกษตรขึ้นไหมคะ 여기다가 뭐 심으면 잘 되겠어요? ถ้าปลูกอะไรจะขึ้นไหมคะ 어르신, 여기 뭐 심으면 되겠어요? ปลูกอะไรจะขึ้นไหมคะ แผ่นดินนี้ 꾸루아이, กล้วยขึ้นไหมคะ 마프라우, มะพร้าวขึ้นไหมคะ 말라꺼, มะละกอขึ้นไหมคะ 팍치, ผักชีขึ้นไหมคะ 뭐 심으면 잘 되겠습니까? ต้องปลูกอะไรมันถึงจะเติบโตขึ้นมาคะ 있어요? มีไหมคะ 정말 이 땅은요, 가능성을 이야기하기 힘든 땅입니다. มองดูแผ่นดินนี้แล้วนะคะ ยากที่จะพูดว่าเป็นไปได้ที่พืชพันธุ์จะปลูกขึ้นค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 나 여호와가 말하였으니 이루리라. เรายาเวได้ลั่นวาจาแล้ว และเราจะทำเช่นนั้น 나 여호와가 말하였으니 이루리라. เรายาเวได้ลั่นวาจาแล้ว และเราจะทำเช่นนั้น 하나님이 하신다면 하는 거예요. พระเจ้าตรัสไว้ว่า
ถ้าพระองค์ลั่นวาจาแล้ว พระองค์ก็จะทรงทำเช่นนั้นค่ะ 정말로 그렇게 됐는지 보죠. เราจะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้จริงหรือไม่ 그 이스라엘 땅이요. 황폐했던 땅이 녹색 가득한 땅으로 바뀌었습니다. แผ่นดินอิสราเอลนะคะ จากแผ่นดินที่เคยรกร้างได้กลายเป็นแผ่นดินที่มีวัชพืชอุดมสมบูรณ์ค่ะ 여러분, 지금요, 이스라엘이 아주 에덴 동산처럼 얼마나 아름다워졌는지 몰라요. ตอนนี้นะคะที่ประเทศอิสราเอลนะคะมีสวนดอกไม้ที่งดงามเทียบเท่ากับสวนเอเดนเลยค่ะ 여러분, 사막에서 꽃이 피는데요. 이 꽃의 향기가 얼마나 향기로운지 모릅니다. มีดอกไม้ที่เติบโตขึ้นในทะเลทรายนะคะ มันจะเป็นดอกไม้ที่หอมมากค่ะ 그리고 이곳에서 나는 과일들이 얼마나 먹음직스러운지 몰라요. และมีผลไม้นะคะให้ทานมากมายหลากหลายชนิดค่ะ 자, 여기 보세요. ทุกคนลองดูตรงนี้นะคะ 이게 이스라엘에서 나는 과일들입니다. อันนี้เป็นผลไม้ที่ปลูกขึ้นในประเทศอิสราเอลนะคะ 농사가 얼마나 잘 지어지는지 몰라요. เกษตรกรรมนะคะก็ดีมากค่ะ 이스라엘 사람들 다 먹고 되어 남아서 농작물의 70%를 수출하고 있습니다. ประเทศอิสราเอลนะคะส่งออกผลผลิตทางการเกษตรนะคะถึง 70% ค่ะ 여러분 기억하세요. ทุกคนลองจำดูนะคะ 이스라엘 주변에 있는 나라 있죠? ทุกคนยังจำได้ไหมคะว่าประเทศรอบๆอิสราเอลค่ะ 이스라엘 주변에 있는 나라들은요, 이 식량 자급률, 식량이 자기가 땅에서 자라서 먹는 것이 1%도 안 됩니다. 99%를 수입해서 먹어야 돼요. ประเทศรอบๆอิสราเอลนะคะปลูกพืชพันธุ์นะคะขึ้นแค่ 1% เท่านั้น และรับเข้ามากินนะคะถึง 99% 석유 팔아서 99%를 사 먹어야 됩니다. ต้องขายน้ำมันเพื่อที่จะซื้อของกินนะคะเข้ามาถึง 99% ค่ะ 그런데 똑같은 상황에서요, 이스라엘은 다 먹고 남은 70%를 수출하고 있는 거예요. แต่ว่าประเทศอิสราเอลที่เป็นแผ่นดินทะเลทรายเหมือนกันแต่กลับส่งออกผลทางผลิตนะคะได้ถึง 70% ค่ะ 하나님 말씀처럼 됐어요, 안 됐어요? เป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ไหมคะ 됐어요. 여러분, 자, 또 여기 보겠습니다. เราจะมาดูตรงนี้อีกนะคะ 자, 우리 에스겔 36장 35절입니다. เอเสเคียลบทที่ 36 ข้อที่ 35 ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ และคนทั้งหลายจะกล่าวว่าแผ่นดินนี้ที่เคยรกร้างได้กลายเป็นอย่างสวนเอเดน และเมืองทั้งหลายที่ร้างเปล่ารกร้างและหักพัง เดี๋ยวนี้ก็มีคนอยู่และมีกำแพง 여러분, 진짜 이 수아네덴처럼 된다고 했는데 진짜 수아네덴처럼 됐어요, 안 됐어요? พระเจ้าตรัสไว้ว่าจะให้แผ่นดินอิสราเอลได้กลายเป็นอย่างสวนเอเดน และตอนนี้ได้กลายเป็นอย่างนั้นหรือยังคะ 됐어요, 안 됐어요? เป็นหรือยังคะ 할래요. 여러분, 이스라엘은요, 약 2600년 동안 자기 나라가 없었습니다. เมื่อประมาณ 2,600 ปีก่อนนะคะ ประเทศอิสราเอลนะคะยังไม่มีประเทศเป็นของตัวเองค่ะ 그래서요, 이스라엘이 지금부터 100년 전에는 지도에도 이스라엘이 없었어요. 100년 전에는 이스라엘이 지도에도 없었습니다. และเมื่อ 100 กว่าปีก่อนนะคะชาวอิสราเอลนะคะยังไม่มีประเทศอยู่ในแผนที่เลยค่ะ 이스라엘이 없어요. ไม่มีอิสราเอลค่ะ 그런데요, 2차 세계대전이 끝나고 하나님 말씀대로 이스라엘이 생긴 겁니다. แต่ว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่2นะคะอิสราเอลนะคะได้ปรากฏขึ้นมาบนแผนที่ค่ะ 1948년에 이스라엘이 다시 지도에 나타났어요. ในปี 1988 นะคะประเทศอิสราเอลนะคะได้ปรากฏขึ้นที่แผนที่โลกค่ะ 여기 나라 이름이 뭐예요? ตรงนี้ชื่อว่าประเทศอะไรคะในวงกลมนี้ค่ะ 뭐예요? 이스라엘. อิสราเอลค่ะ 여러분, 하나님 말씀대로 됩니다. เป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าจะฟื้นคืนประเทศอิสราเอลค่ะ 그래서 100년 전에 목사님들, 저 같은 사람은요, 이런 설교를 했었어요. เมื่อประมาณ 100 ปีก่อนนะคะอาจารย์นะคะที่เป็นเหมือนกับอาจารย์คิมอะค่ะก็ได้ประกาศเอาไว้ค่ะ 여기 이스라엘이 다시 생기기 전에, 이스라엘이 생기기 50년 전에 목사님이 설교한 내용이
지금도 글로 남아 있습니다. เนื้อหาที่อาจารย์ประกาศไว้ตอนสมัยนั้นนะคะ ก็ยังหลงเหลือมาจนถึงตอนนี้ค่ะ 지금 이스라엘은 이 땅에 없습니다. ประกาศไว้ว่าตอนนี้ประเทศอิสราเอลไม่มีบนแผ่นดินนี้ 하지만 이스라엘은 반드시 다시 나라가 될 겁니다. แต่ประเทศอิสราเอลจะกลับเป็นประเทศอีกครั้ง 왜요? เพราะอะไรคะ 누가 말했어요? เพราะว่าใครพูดเอาไว้คะ 가짜. 하나님이 말씀하셨기 때문에 이스라엘은 다시 나라가 될 거라는 거예요. เพราะว่าพระเจ้าตรัสเอาไว้ประเทศอิสราเอลจึงกลับฟื้นขึ้นมาได้ค่ะ 진짜 성경 말씀 그대로 이스라엘이 생겼잖아요. เป็นไปตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้เลยค่ะว่าประเทศอิสราเอลฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งเป็นประเทศ 보세요. อีกครั้งค่ะ 이스라엘 있어요, 없어요? ดูสิคะมีประเทศอิสราเอลไหมคะ 미카. 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아 계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 그곳에 거민과 성벽, 도시가 세워진다고 했습니다. และได้บอกไว้ว่าจะให้มีเมืองมากมายหลากหลายเมืองค่ะ 그런데 그 사막 같은 곳에요. 이스라엘 사람들이 돌아오기 시작했어요. และจากประเทศที่เคยเป็นแผ่นดินทะเลทรายนะคะ อิสราเอลนะคะได้กลับมาทำให้มีตึกอีกครั้งค่ะ 그리고 정말로 이렇게 도시가 되었습니다. ได้กลายเป็นเมืองที่มีตึกอาคารมากมายอีกครั้งหนึ่งค่ะ 여러분 하나님 말씀대로 됐습니까? ทุกคนคะเป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสกล่าวเอาไว้หรือไม่คะ 뺑. 하나님은 살아 계십니다. พระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 성경은 사실이에요. และพระคัมภีร์เป็นความจริงค่ะ 하나님 말씀대로 되는 겁니다. เป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสกล่าวเอาไว้ค่ะ 그리고 이스라엘이 이제 회복해서 자기 땅으로 돌아올 것도 성경에 기록이 되어 있습니다. และพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้ด้วยนะคะว่าชาวอิสราเอลจะกลับคืนมาที่ประเทศของตัวเองอีกครั้งค่ะ 자, 그 내용을 같이 찾아보겠습니다. เราจะมาลองค้นหาดูเนื้อหากันค่ะ 이사야 43장 5절 6절이에요. ในอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 5 ถึง 6 ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า เราจะนำลูกหลานของเจ้ามาจากตะวันออก และเราจะรวบรวมเจ้ามาจากตะวันตก เราจะพูดกับทิศเหนือว่าจงคืนให้ และกับทิศใต้ว่าอย่ายึดไว้ จงนำบุตรชายของเรามาจากแดนไกล และบุตรสาวของเราจากปลายแผ่นดินโลก 자, 이스라엘이 아직 나라도 없는데 동서남북에서 돌아올 것이 예언이 되어 있었죠. จากที่เมื่อก่อนนะคะประเทศอิสราเอลยังไม่มีประเทศแต่ว่าเจ้าตรัสไว้ว่าจะนำชาวอิสราเอลนะคะกลับมายังประเทศของตัวเองค่ะ 그런데 정말 말씀대로 돌아왔어요? 안 돌아왔어요? และทุกคนคิดว่าชาวอิสราเอลจะกลับมาที่ประเทศของตัวเองตามนั้นไหมคะ 박수 3번 시작. ปรบมือ3ครั้งค่ะ 포땀나캅 พูดตามนะคะ 졸면 ถ้าง่วง 죽는다. จะตาย 따라합니다. พูดตามนะคะ 졸면 ถ้าง่วง 지옥 간다. ตกนรก 졸면 안 됩니다. ง่วงไม่ได้นะคะ 여러분 하나님 말씀대로 이스라엘이에요. 다시 그 땅으로 돌아왔습니다. อิสราเอลนะคะกลับมายังประเทศบ้านเกิดของตัวเองตามที่พระเจ้าตรัสกล่าวเอาไว้ค่ะ 그런데 여기 보니까 북방에 이르기를 뭐라고 돼 있어요? แต่ตรงนี้บอกไว้ว่าทิศเหนือจะพูดพระเจ้าจะพูดกับทิศเหนือว่าอะไรคะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 종큰하이 จงคืนให้ 종큰하이 จงคืนให้ 왜 이렇게 말씀하셨을까요? ทำไมพระเจ้าถึงตรัสแบบนี้ล่ะคะ 이스라엘 북쪽에 보니까요. 이스라엘 북쪽에 보니까 여기 모스코바 소련이 있네요. คือถ้าไปทางเหนือบนจุดของอิสราเอลอะค่ะจะพบกับเมืองมอสโกค่ะ 그런데 이 소련 사람들이요. 아 이스라엘 너희 나라 못 가 가지 마 하는 겁니다. มอสโกนะคะก็คือเมืองรัสเซียในปัจจุบันค่ะแล้วรัสเซียนะคะพูดกับชาวอิสราเอลว่าเจ้าจะกลับบ้านเกิดของตัวเองไม่ได้ไม่ให้ไป 이스라엘 너희 가려면 돈 내놔. ถ้าชาวอิสราเอลจะไปจงคืนเงินมา 컸땅 เอาตังมา 돈 줘야지 갈 수 있어. เอาตังมาถึงจะไปได้ 그러니까 어떻게 됐어요? แล้วชาวรัสเซียจะกลายเป็นยังไงคะ 이 러시아에요. 갑자기 가뭄이 왔습니다. ชาวรัสเซียนะคะอยู่
ประเทศรัสเซียนะคะอยู่ๆก็เกิดความกันดารอาหารอดอยากค่ะ 그래서 너무너무 배고프게 됐어요. หิวโหยกันมากค่ะ 여러분, 이 배고파 봤어요? ทุกคนเคยหิวแบบหิวมากๆไหมคะ 찡러카? 태국은 먹을 게 많잖아요. ที่ประเทศไทยมีอะไรให้กินเยอะแยะเลยนะคะ 그런데 다른 나라 가면요, 진짜 먹을 게 없으면 너무너무 힘들어요. แต่ว่ามีประเทศอื่นนะคะ ที่เขาแทบจะไม่มีอะไรให้กินได้เลยค่ะ 네, 먹을 게 없는데 미국에서 얘기합니다. ชาวรัสเซียนะคะไม่มีอะไรจะกินประเทศอเมริกาก็เลยมาคุยกับรัสเซียค่ะ 러시아야, 러시아야. รัสเซียเอ๋ย 너희 이스라엘 사람들 돌아가게 해줘. ปล่อยชาวอิสราเอลกลับบ้านเขาไปเถอะ 그러면 먹을 거 줄게. เดี๋ยวจะเอาของกินให้ 여러분, 러시아, 프라텔 러시아 힘 세요, 안 세요? โทษนะคะประเทศรัสเซียแข็งแกร่งไหมคะ 갱갱. 그런데 하나님하고 싸우면 누가 이깁니까? แต่ว่าถ้าต่อสู้กับพระเจ้าใครจะชนะคะ 가짜. พระเจ้าค่ะ 하나님이 놔라 하면 놔야 되잖아요. ถ้าพระเจ้าตรัสว่าจงคืนให้ปล่อยชาวอิสราเอลไป พวกเขาก็ต้องปล่อยค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 쫑큰 하이. จงคืนให้ 쫑큰 하이. จงคืนให้ 하나님이 말씀하시면 순종해야죠. ถ้าพระเจ้าตรัสสั่งก็ต้องเชื่อฟังใช่ไหมคะ 그런데요, 이 끝까지 고집 부리다가 이 큰 어려움을 받은 거예요. แต่พอพวกเขานะคะ ไม่เชื่อฟังจนถึงที่สุดดื้อรั้นจนถึงที่สุดจนทำให้พวกเขายากลำบากค่ะ 그러니까 너무너무 배가 고파서요. 소련이 이스라엘 사람들을 그래 돌아가라 하고 보내주기 시작한 겁니다. เพราะว่าชาวรัสเซียนะคะรู้สึกหิวโหยมากๆแล้ว จึงยอมปล่อยชาวอิสราเอลกลับบ้านไปค่ะ 그래서 여기 그림에 보면은요. ถ้ามองดูที่รูปภาพนะคะ 여기 미국에서는 소련한테 먹을 거를 주고 소련은 이스라엘 사람들을 돌려보내주는 그림이 이렇게 신문에 실렸습니다. อเมริกานะคะเอาอาหารมาให้ชาวรัสเซียและชาวรัสเซียนะคะ ก็ปล่อยให้ชาวอิสราเอลนะคะอพยพกลับบ้านไปค่ะ 하나님 말씀대로 됐습니까? 안 됐습니까? เป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ไหมคะ 하나님 말씀대로 됐어요. เป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ค่ะ 여러분 하나님은 살아 계십니다. ทุกคนคะพระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 여러분 성경은 사실입니다. ทุกคนคะพระคัมภีร์เป็นความจริงค่ะ 한 번도 틀린 적이 없어요. ไม่มีสักครั้งเดียวที่ผิดไปค่ะ 여러분 왜 하나님의 말씀 성경만 하나님의 말씀이라고 할까요? ทำไมถึงเรียกว่าพระคัมภีร์เล่มนี้เป็นพระวจนะของพระเจ้าคะ 여러분 불교에도 경전 있죠? ศาสนาพุทธก็มีพระไตรปิฎกใช่ไหมคะ 있어요, 없어요? มีหรือไม่มีคะ 있어요. มีค่ะ 근데 왜 성경만 하나님의 말씀이라고 하는 걸까요? แต่ทำไมถึงเรียกพระคัมภีร์เล่มนี้ว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 바로 증거가 있기 때문입니다. เพราะว่ามีหลักฐานค่ะ 바로 역사가 있기 때문이에요. และมีประวัติศาสตร์ค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 브라와티스타, ประวัติศาสตร์ 브라와티스타. ประวัติศาสตร์ 증거가 있어야지 믿을 수 있는 거잖아요. ต้องมีหลักฐานค่ะแล้วถึงจะเชื่อได้ค่ะ 여러분 우리 부처님은 참 좋은 분이죠? ทุกคนคะพระพุทธเจ้าก็เป็นเป็นคนดีท่านหนึ่งใช่ไหมคะ 좋은 선생님이죠? เป็นคุณครูที่ดีใช่ไหมคะ 차이마이카? ใช่ไหมคะ 그런데 부처님은 하나님이에요? 신이에요? แต่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระเจ้าหรือเปล่าคะ 아닙니다. ไม่ใช่ค่ะ 여기 보세요. 스님한테 물어보겠습니다. เราจะลองมาถามท่านพระภิกษุสงฆ์ค่ะ 이분 보신 적 있어요? เคยเห็นพระท่านนี้ไหมคะ 달라이 라마입니다. พระดาไลลามะค่ะ 이분은 가장 티베트에서 가장 높은 사람이에요. พระภิกษุท่านนี้นะคะ เป็นพระสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดในทิเบตค่ะ 이분한테 물어보겠습니다. เราจะมาถามพระองค์นี้กันค่ะ 부처님이 세상 만들으셨나요? พระพุทธเจ้าเป็นผู้สร้างโลกนี้หรือไม่คะ 한번 답을 เราจะ 들어보겠습니다. มาลองดูคำตอบค่ะ ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเป็นเพียงครู พระพุทธเจ้าให้บทเรียนแก่เรา และสอนเราถึงวิธีการบรรลุความสงบของจิตใจ แต่พระพุทธเจ้าไม่สามารถชดใช้กรรมให้เราได้ เพราะเขาไม่ใช่ผู้สร้าง ผมมีคำถามหนึ่งคำถามเกี่ยวกับ พิธีกรรมทั่วไปในมองโกเลีย เมื่อมีคนตายชาวมองโกจะไปหาพระลามะ และขอให้เขาอ่านพระไตรปิฎกเพื่อให้ผู้ตายได้ไปสวรรค์
ระรามะมองดูชีวิตผู้ตาย และอธิบายผู้ตายมีอายุยืนยาวหรือสั้นกว่าจำนวนที่กำหนดเท่าใด ฉันจะเข้าใจสิ่งนี้ได้อย่างไร ถ้าเป็นไปได้ที่จะบอกว่าคนคนหนึ่งมีอายุยืนยาวหรือสั้นกว่าชีวิต แล้วทำไมเราถึงพูดอย่างนั้นหลังความตายเสมอ คุณไม่สามารถบอกฉันได้ในขณะที่คุณยังมีชีวิตอยู่ ไปถามลามะคนนั้นดูดีกว่า ฉันไม่รู้ คุณไม่ทราบเกี่ยวกับพิธีกรรมนี้หรือ ฉันไม่รู้ นักโหราศาสตร์จะทำพิธีกรรมนี้ ฉันเคารพโหราศาสตร์ แต่ฉันไม่เชื่อมันจริงๆ ไม่มีแนวคิดเรื่อง 이분은 달라이 라마는요, 부처님이 다시 환생했다고 믿고 있는 사람입니다. คือมีคนเชื่อนะคะว่าพระองค์เนี้ยค่ะ เป็นพระพุทธเจ้ากลับมาเกิดค่ะ 여러분, 그런데 뭐라고 하세요? แต่ว่าพระท่านนี้เขาพูดว่าอะไรคะ 부처님은 좋은 분이죠? พระพุทธเจ้าเป็นครูที่ดีท่านหนึ่งค่ะ 맞습니까? ใช่ไหมคะ 좋은 사람이에요. เป็นคนดีค่ะ 그런데 그분이 세상을 만드셨어요? แต่ได้บอกไหมคะว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้สร้างโลกนี้ 말. 누가 만드셨어요? ใครเป็นผู้สร้างคะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 프라짜! พระเจ้า 프라짜! พระเจ้า 세상을 만드신 분은 하나님이신 거예요. ผู้ที่สร้างโลกใบนี้นะคะ คือพระเจ้าค่ะ 여러분, 부처님은 좋은 분이죠? แต่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่งใช่ไหมคะ 좋은 선생님일 뿐이에요. เป็นเพียงแค่ครูที่ดีท่านหนึ่งเท่านั้นค่ะ 하나님은 아닙니다. ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ 여러분, 하나님은 증거가 있어야 되죠? ถ้าจะเป็นพระเจ้าจะต้องมีหลักฐานใช่ไหมคะ 바로 증험과 성취함이 있어야 됩니다. จะต้องมีหลักฐานที่เป็นจริงและมีเรื่องราวเกิดขึ้นจริงค่ะ 여러분, 하나님은 증거와 성취 있어요, 없어요? แล้วมีหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้ามีอยู่จริงไหมคะ 미. 하나님 말씀대로 돼요, 안 돼요? และเป็นไปตามที่พระเจ้าตรัดเอาไว้เลยไหมคะ 그대로 되는 겁니다. เป็นไปตามนั้นค่ะ 하나님이 바로 참 신이기 때문에 그래요. เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ค่ะ 그래서 우리가 믿을 수 있는 겁니다. เราจึงสามารถที่จะเชื่อได้ค่ะ 자, 또 성경 같이 읽겠습니다. เราจะมาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันอีกนะคะ 에스겔 36장 36절입니다. เอเสเคียลบทที่ 36 ข้อที่ 36 ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ แล้วบรรดาประชาชาติที่เหลือซึ่งอยู่รอบๆ เจ้าจะรู้ว่าเรายาเวได้สร้างเมืองหักพังเหล่านี้ขึ้นใหม่ และปลูกพืชในที่รกร้างนั้น เรายาเวได้ลั่นวาจาแล้ว และเราจะทำเช่นนั้น 나 여호와가 말하였으니 이루리라. เรายาเวได้ลั่นวาจาแล้ว และเราจะทำเช่นนั้น 하나님 말씀하신 그대로 이루어지는 겁니다. จะเกิดขึ้นตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ตามนั้นเลยค่ะ 하나님 말씀대로 그 황폐했던 땅이요, 이제 좋은 땅이 되었습니다. แผ่นดินที่เคยทรุดโทรมนะคะ ได้กลับมาอุดมสมบูรณ์ดังสวนเอเดนตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ค่ะ 흩어졌던 전 세계에 흩어졌던 그들이요, 하나님 말씀대로 돌아왔어요, 안 돌아왔어요? คนที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกนะคะ ได้กลับมาสู่แผ่นดินเดิมหรือไม่ได้กลับคะ 하나님 말씀대로 กลั 돌아왔습니다. บมาตามที่พระเจ้าตรัสกล่าวไว้ค่ะ 자, 칼이 따라다녔던 그들이요, 이젠 강한 나라가 됐다고 했습니다. ประเทศที่เคยโดนดาบไล่ตามโดนฆ่าแทงนะคะ กลับมาเป็นชนชาติที่มีมหาอำนาจค่ะ 근데 그들이 진짜 강한 나라가 됐을까요? แต่พวกเขาได้กลายเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจจริงหรือไม่คะ 확인해 보면 됩니다. เราลองมาพิจารณากันดูก่อน 자, 여기 보세요. ลองดูตรงนี้นะคะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ชาวยิวที่กุมเงินไว้กรุงสหรัฐ 여러분, 지금 전 세계에서 가장 강력한 나라 어디입니까? ทุกคนคิดว่าในโลกนี้ค่ะ ประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดคือประเทศอะไรคะ 어디예요? ที่ไหนคะ 미국이죠, 아메리카? อเมริกาใช่ไหมคะ 그런데 이 미국을요, 이 미국을 돈을 가지고 꽉 잡고 있는 사람들이 누구냐면 바로 이유, 유대인이라는 겁니다.
แต่คนที่กุมเงินกุมสหรัฐเอาไว้ก็คือชาวยิวหรือชาวอิสราเอลนั่นเองค่ะ 여러분, 이스라엘이 돈을 꽉 쥐고 있어요. ทุกคนคะชาวอิสราเอลนะคะกุมครอบครองเงินเอาไว้ค่ะ 자, 여기 같이 읽습니다. เรามาอ่านตรงนี้ด้วยกันนะคะ ชาวยิว 2% กำสหรัฐไว้ในมือ 여러분, 우리도 돈 있는 사람이 일 시키면 해야 되죠? เวลาเราจะต้องดูแลคนที่เขามีเงินเยอะๆเนี่ยค่ะให้ดีใช่ไหมคะ 풀배 주세요. 왈라시러이 밭. ถ้ามาถางหญ้าให้จะให้วันละ400 บาท 여러분, 그러면 풀 여기 배 주세요 하면 배야 돼요, 안 배야 돼요? ทุกคนในที่นี้ค่ะจะไปถางหญ้าไหมคะ ได้วันละ400 บาท 그 돈 받으려면은 풀 배야 돼요, 안 배도 돼요? ถ้าได้เงินมา400แล้ว ทุกคนจะต้องไปทำไหมคะ 해야 돼요, 안 해야 돼요? ต้องทำหรือไม่ทำคะ 참. ท 이 돈을 유대인들이 갖고 있는 겁니다. ำชาวยิวนะคะกำเงินของโลกเอาไว้ค่ะ 자, 여기 보세요. ทุกคนลองดูตรงนี้นะคะ 여기 세계에서 돈 제일 많은 사람 10명이에요. อันนี้เป็น10 อันดับที่คนที่มีเงินเยอะมากที่สุดในโลกค่ะ 요 중에 동그라미 친 사람이 바로 이스라엘 사람, 콘이스라엘, 콘이유들이에요. คนที่มีวงกลมสีแดงวงไว้นะคะ คือชาวอิสราเอลทั้งหมดค่ะ 여러분, 10명 중에 9명이 전 세계에서 돈 제일 많은 사람 10명 중에 9명이 어느 나라 사람? 9 ใน 10 คนที่มีเงินเยอะมากที่สุดในโลกคือคนที่ไหนคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 콘이유, คนยิว 콘이유. คนยิว 여기 태국 사람 몇 명? มีคนไทยกี่คนคะ 에? 까삿거 마이미? กษัตริย์เราก็ไม่มีเหรอคะ 마이미. 여러분, 우리 왕이요. 우리보다 조금 더 잘 살죠? กษัตริย์เราอะค่ะก็ใช้ชีวิตอยู่ดีกินดีกว่าเราใช่ไหมคะ 이 세상의 왕들 중에서 최고 부자 왕이 우리 태국 왕이랍니다. แต่ว่าถ้าเป็นในระดับกษัตริย์อะค่ะกษัตริย์ที่ใช้ชีวิตอยู่ดีกินดีที่สุดรวยที่สุดคือกษัตริย์ไทยค่ะ 그러니까 우리 왕이요. 우리나라에서 제일 잘 사는데 10명 중에 포함돼요, 안 돼요? กษัตริย์ไทยเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ดีกินดีที่สุดในหมู่กษัตริย์ แต่ว่ารวมอยู่ใน10 คนทั่วโลกไหมคะ 마이. 그러니까 이 사람들 얼마나 부자입니까? แล้วคนเหล่านี้จะต้องรวยมากแค่ไหนคะ 이 유대인들이 돈이 많으니까요. 이 돈으로 세계를 꽉 잡고 있는 겁니다. เพราะว่าชาวยิวชาวอิสราเอลนะคะกำเงินของโลกเอาไว้ พวกเขาจึงมีอำนาจมากค่ะ 이스라엘이 돈을 어떻게 모으고 있어요? แล้วพวกเขารวบรวมเงินทั้งหมดของโลกไว้ได้อย่างไรคะ 싹쓸이 하고 있는 거예요. 싹쓸이. รวมไว้แบบ 원바이베. สักรวมไว้ทั้งหมดเลยค่ะ 탕못러. 자, 한번 해보죠, 우리. เราลองมาทำนะคะ 싹쓸이. ทั้งหมดเลย 탕물러이. ทั้งหมดเลย 이스라엘이요. 세계 돈을 다 끌어모으고 있는 거예요. ชาวอิสราเอลนะคะรวบรวมเงินไว้ทั้งหมดของโลกเลยค่ะ 에이, 목사님. อาจารย์ 저기 일본 사람들 돈 많던데요. แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาก็มีเงินเยอะนะ 진짜 1등이네. ที่1จริงๆค่ะ 2등이 미국이네, 미국. ที่2คืออเมริกาค่ะ 3등 이탈리아. ที่3อิตาลีค่ะ 프랑스. ฝรั่งเศสค่ะ 영국. อังกฤษค่ะ 독일. เยอรมันค่ะ 그리스. กรีกค่ะ 한국. เกาหลีค่ะ 야, 이 나라들 돈 많죠? ประเทศเหล่านี้ดูเหมือนมีเงินเยอะใช่ไหมคะ 해메이카? ใช่ไหมคะ 근데 여기 뭐라고 써 있어요? แต่ว่าหัวข้ออันนี้คืออะไรคะ 이 태국 와서 돈 쓰는 거 전부 다 은행에서 돈 빌려가지고 쓰는 거예요. ที่เขามาเที่ยวประเทศเราใช้เงินเยอะๆเนี่ยค่ะเขากู้ยืมเงินมาทั้งนั้นค่ะ 그럼 누가 빌려줬을까요? แล้วยืมใครมาล่ะคะ 여러분, 이스라엘이요. 전 세계 돈을 다 싹쓸이해서 가지고 있습니다. ทุกคนคะอิสราเอลนะคะรวบรวมเงินทั้งหมดของโลกเอาไว้ทั้งหมดเลยค่ะ 힘이 얼마나 센지 몰라요. มีอำนาจมากมายค่ะ 그런데요, 이 돈만 많은 게 아니라 이 식량이 있죠, 식량. ไม่ได้รวบรวมแค่เงินนะคะ ยังรวมถึงบริษัทธัญพืชด้วยค่ะ 전 세계 식량의 75%를요, 74%를
코니유가 딱 잡고 있는 겁니다. คนยิวนะคะครอบครองตลาดโลกนะคะถึง 75% ค่ะ 여러분 또 요즘에 중요한 거 뭐예요? แล้วในยุคนี้ค่ะมีอะไรที่สำคัญอีกคะ 자, 또 중요한 거 뭐가 있을까? อะไรที่สำคัญอีกคะ 여러분 다이아몬드 좋아해요? ทุกคนชอบเพชรกันไหมคะ 저 다이아몬드 좋죠? 좀 있어요? ทุกคนมีเพชรกันบ้างไหมคะ 옆에 있는 사람들이 들으면 안 돼요. ให้คนข้างๆได้ยินไม่ได้นะคะว่าเรามีเพชร 여러분 전 세계에 있는 다이아몬드 중에서 80% 누가 가지고 있어요? คนที่ครอบครองเพชรเอาไว้ค่ะ คือใครคะ 사위요. ชาวยิวค่ะ 여러분 다이아몬드도요 다 이스라엘이 가지고 있습니다. เพชรนะคะ ชาวยิวก็ครอบครองอยู่ค่ะ 아주 세계 다이아몬드 시장을요 유대인들이 주무르고 있어요. ตลาดเพชรโลกนะคะ ถูกชาวยิวกุมเอาไว้ค่ะ 돈을 얼마나 많이 벌었는지 우리 태국에도 보니까 사타박스 이거 많더라고요. ที่ประเทศไทยนะคะ เราเห็นกาแฟสตาร์บัคเยอะมากเลยใช่ไหมคะ 이거 누구 거예요? อันนี้เป็นของใครคะสตาร์บัค 사위요. ชาวยิวค่ะ 여러분 ทุกคนคะ 여러분 ทุกคนคะ 졸면 돼요 안 돼요? ง่วงได้หรือไม่ได้คะ 자 따라합니다. พูดตามนะคะ 졸면 ถ้าง่วง 죽는다. จะตาย 졸면 ถ้าง่วง 지옥 간다. ตกนรก 졸면 돼요 안 돼요? ง่วงได้หรือไม่ได้คะ 마이다이 졸면 안 됩니다. ง่วงไม่ได้นะคะ หลับไม่ได้นะคะ 여러분 보세요. ทุกคนลองดูตรงนี้นะคะ 여기에 여러분 이거 많이 하죠? 페이스북? ทุกคนเล่น Facebook กันใช่ไหมคะ 이거 사장님 누구예요? คนที่เป็นเจ้าของ Facebook คือใครคะ 이 사람 어느 나라 사람이에요? คนนี้เขาเป็นคนประเทศอะไรคะ 코니유입니다. คนยิวค่ะ 그리고요 석유 우리 차 타고 어디 가려고 그러면 석유 필요하죠? เวลาเราจะขี่รถไปไหนเราจำเป็นจะต้องเติมน้ำมันใช่ไหมคะ 근데 이 석유도 누가 가지고 있어요? แล้วน้ำมันใครก็เป็นคนครอบครองเอาไว้คะ 차위유. 여러분 돈 되는 건 다 이스라엘 사람들이 가지고 있어요. ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ชาวยิวนะคะ ครอบครองไว้ทั้งหมดเลยค่ะ 이 사람 알아요? ทุกคนรู้จักคนนี้ไหมคะ 츠 아라이나캅? ชื่ออะไรคะ 아인슈타인. ไอน์สไตน์ 이스라엘 사람이에요. เป็นคนอิสราเอลค่ะ 보세요. ลองดูนะคะ อิสราเอลเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในตะวันออกกลาง มีประชากร 15 ล้านคน และเป็นประเทศเล็กๆ ที่มีสัดส่วน 0.2% ของประชากรโลก แต่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้เมื่อ 3,500 ปีที่แล้ว ว่าประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่เล็กๆ จะอยู่เหนือทุกประเทศ รางวัลโนเบลและชาวยิว ผู้คนเรียกคนอิสราเอลว่าชาวยิวในอีกในหนึ่ง แต่ 22% ของผู้ได้รับรางวัลโนเบลตลอดการเป็นชาวยิว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีรางวัลเศรษฐศาสตร์ 41% ของผู้ชนะทั้งหมดเป็นชาวยิว และนอกจากนี้ชาวยิวยังมีความโดดเด่นในสาขาวิทยาศาสตร์ เช่น ฟิสิกส์และการแพทย์ ประเทศอเมริกาและยิว ชาวยิวยังคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สูงของมหาวิทยาลัยชั้นนำ มากกว่า 21% ของมหาวิทยาลัยชั้นนำ 15 แห่งในอเมริกาเป็นชาวยิว ไม่เพียงเท่านั้น ไอน์สไตน์ เฮนรี่ คิงซินเจอร์ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ อารัน กินสแปน ผู้ได้ชื่อว่าเป็นประธานาธิบดีเศรษฐกิจของอเมริกา และสตีเวน สปิเกอร์ ผู้ขับเคลื่อนภาพยนตร์โลก สิ่งที่เหมือนกันคือพวกเขาเป็นชาวยิว สถานีโทรทัศน์หลัก 3 แห่งของอเมริกาได้แก่ CBS ABC และ NBC ก่อตั้งหรือยังคงเป็นเจ้าของโดยชาวยิว นอกจากนี้อิทธิพลของชาวยิวในอเมริกานั้นเด็ดขาด 절대적입니다. คงไม่มีใครคาดคิดว่าอิสราเอลซึ่งกระจัดกระจายไปทั่วโลกเป็นเวลา 1,900 ปี จะกลายเป็นชาติที่แข็งแกร่งเช่นนี้ อย่างไรก็ตามพระคัมภีร์ได้พยากรณ์ไว้เมื่อ 3,500 ปีที่แล้วว่าอิสราเอลจะได้รับการฟื้นฟูอย่างไม่มีพลาดจะยืนหยัดเหนือทุกชาติในโลก 여러분 하나님 말씀대로 강한 나라 됐습니까? 안 됐습니까? ประเทศอิสราเอลกลายเป็นประเทศที่แข็งแกร่งตามที่พระชนะของพระเจ้าตรัสเอาไว้หรือไม่คะ
됐어요, 안 됐어요? เป็นแล้วหรือยังไม่เป็นคะ 네. 여러분, 하나님 말씀 그대로 되는 거예요. จะเป็นไปตามที่พระเจ้าของพระเจ้าตรัสเอาไว้ค่ะ 자, 우리 자, 저 따라하고 잠깐 쉬었다 가도록 เดี๋ยว 하겠습니다. จะลองพูดตามอาจารย์นะคะ แล้วเราก็จะพักกันก่อนค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아 계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 하나님은 살아 계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 10분간 쉬고 2시부터 조금 더 말씀드리도록 พัก 하겠습니다. 10 นาทีนะคะ แล้วตอนบ่าย 2เราจะมาเริ่มฟังกันอีกครั้งค่ะ 잠깐 쉬겠습니다. พักสักครู่นะคะ